นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องเรารู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับจักรวาลหรืออวกาศเป็นหมื่นล้านปีได้ไงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆใช่เราต้องเล่าย้อนกลับไปเลยนะแต่ว่าเรามีเวลาไม่เยอะใช่ไหมเราก็จะย้อนอดีตแบบเร็วๆหน่อยนะเอาแบบไม่ละเอียดมากแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีสมัยก่อนเลยยุคดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยนะฮะมนุษย์เราเนี่ยยังมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่เยอะเราเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราเห็นดาวคนสมัยนั้นเขาบอกว่าข้างบนนั้นน่ะคือสวรรค์เพราะเรายังไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ดาวที่มันสว่างระยิบระยับบนท้องฟ้ามันคืออะไรคนที่มีความรู้มากๆในสมัยก่อนนั้นก็คือคนที่อยู่ในแวดวงศาสนาพวกนักบวชพวกผู้สอนปฏิบัติธรรมทั้งหลายแหละสอนธรรมะทั้งหลายแหละเขาก็จะมีความรู้มากเขาก็จะบอกว่าโลกเราคือสิ่งพิเศษเราคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วเราก็มีดาวที่อื่นเหล่านั้นเนี่ยเป็นดาวประดับฟ้าตอนค่ำคืนดวงอาทิตย์ก็หมุนรอบเราดวงจันทร์ก็หมุนรอบเราดาวทุกดวงก็หมุนรอบเราคือสิ่งที่พิเศษมากๆนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นยังคล้อยตามเลยนะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการเรียนรู้ที่มากพอยกตัวอย่างอริสโตเติลนี่ถือว่าเป็นบรมครูของนักวิทยาศาสตร์ทั้งปวงเขาอยู่ในยุคกรีกโบราณเลยถือเป็นนักปรัชญาด้วยแล้วก็ถ้าจะยกย่องเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เป็นได้อริสโตเติลยังเชื่อเลยว่าเงยหน้าไปบนท้องฟ้าโลกเรานี่แหละทุกอย่างหมุนรอบโลกเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและข้างบนคือสวรรค์นะฮะอันนี้คือสิ่งนี้เลยแต่หลังจากยุคของอริสโตเติลมานะครับเราก็เริ่มมีการพัฒนาเริ่มมีสาขาวิชาความรู้ด้านคณิตศาสตร์เริ่มมีสาขาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เริ่มมีคำว่านักวิทยาศาสตร์ทำการค้นคว้าและทดลองมากยิ่งขึ้นคนเหล่านี้ครับมีทั้งคุณโยฮันเคปเลอร์มีคนชื่อนิโคลัสโคเปอร์นิคัสสองคนนี้แหละเป็นคนที่ค้นพบทฤษฎีหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วโลกเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลดวงอาทิตย์ไม่ได้หมุนรอบโลกเราเริ่มจากคุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก่อนเขาเป็นนักคณิตศาสตร์เขาก็บอกว่าถ้าทุกอย่างมันหมุนรอบเราจริงเนี่ยเขาเอาวงโคจรของทุกดวงดาวทุกดวงเนี่ยมาคำนวณเป็นสมการเนี่ยมันจะต้องมีค่าที่สม่ำเสมอไม่เป็นวงกลมก็เป็นวงรีคืออย่างน้อยๆก็เป็นวงมันต้องคำนวณและระบุตัวเลขได้ผลปรากฏว่าสิ่งที่นิโคลัสโคเปอร์นิคัสเจอก็คือค่าตัวเลขมันสวนทางกับความเป็นจริงอยู่คือคำนวณแล้วว่าดาวดวงนี้ควรจะอยู่ตำแหน่งนี้ไม่อยู่หรือว่าสมการผิดหรือแบบคำนวณผิดหรือชุดความรู้ผิดก็ยังเป็นเงื่อนงำอยู่ส่วนคุณโยฮันเคปเลอร์ก็มาบอกว่าถ้าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วสิ่งใดล่ะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเขาก็มองหาว่าอะไรจะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลได้นั่นก็คือดวงอาทิตย์คุณโยฮันเคปเลอร์บอกว่าถ้าเราเอาสมการทั้งหมดเนี่ยย้ายมาเป็นเซนเตอร์จุดศูนย์กลางอยู่ที่ดวงอาทิตย์เหมือนเส้นวงโคจรทั้งหมดเนี่ยมันจะลงตัวนะนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก็เลยทำการคำนวณใหม่คำนวณอีกครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนสูตรคำนวณเป็นดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเนี่ยทุกอย่างมันจะถูกต้องหมดเลยสองคนนี้อายุเยอะแล้วตอนคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาแล้วการสื่อสารสมัยนั้นก็ยังไม่ทั่วถึงเรื่องนี้ก็ยังไปไม่ถึงศาสนาหน่วยงานศาสนายังไม่ทราบเรื่องสองคนนี้ถึงแก่กรรมเสียชีวิตไปก่อนนะฮะอายุเยอะนะครับก็ค้างคากันเป็นความเชื่อที่ผิดแล้วก็ค้างคาอยู่ตรงนั้นจนมาถึงยุคของกาลิเลโอกาลิเลอีรู้จักนักวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนทั่วโลกให้ความนับถือใช่กาลิเลโอก็หยิบเอาทฤษฎีของโยฮันเคปเลอร์และนิโคลัสโคเปอร์นิคัสมานะครับบอกว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่สองคนนี้พูดเอาไว้เนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหนเราต้องพิสูจน์กาลิเลโอเลยสร้างกล้องดูดาวขึ้นมาด้วยตัวเองแล้วก็ส่องไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาค้นพบว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์นี่คือดาวประกายพฤกษ์กับดาวประจำเมืองกาลิเลโอบอกว่าดาวประกายพฤกษ์ที่ทุกคนรู้จักกับดาวประจำเมืองที่ทุกคนรู้จักเนี่ยมันคือดาวดวงเดียวกันนะมันไม่ใช่คนละดาวนะเพราะเขาส่องแล้วมันคือดาวดวงเดียวกันเลยความผิดปกติของดาวศุกร์คือถ้าดาวศุกร์หมุนรอบโลกดาวศุกร์จะต้องมีรัศมีเคิร์ฟวงโคจรที่สามารถอยู่ในวงกลมในสภาวะหนึ่งแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวศุกร์อยู่ใกล้โลกแล้วผ่านไป 3-4 เดือนดาวศุกร์ก็อยู่ไกลออกไปจากโลกทำไมเส้นวงโคจรมันไม่กลมก็เลยเกิดเป็นปัญหาว่า
แสดงว่าทฤษฎีที่นิโคลัสโคเปอร์นิคัสบอกว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเป็นเรื่องที่ถูกต้อง พอกาลิเลโอสอนคนเรื่องนี้ปั๊บถูกศาสนาจักรเข้ามาคุมตัวเลย บอกคุณกำลังฝ่าฝืนคำสอนของพระเจ้า ห้ามกาลิเลโอออกนอกบ้าน ห้ามสอนหนังสือห้ามเขียนหนังสือห้ามแต่งเรื่องใดเป็นเด็ดขาดเขาต้องอยู่กับบ้านจนกระทั่งเสียชีวิต แล้วเชื่อไหมครับ เรื่องนี้ก็ถูกกำหนดไว้แบบนี้จนผ่านมา200 ปี พระสันตะปาปาจอห์นปอลเนี่ยเป็นคนออกมาแถลงการแทนศาสนาจักรขอโทษว่าสิ่งที่เราทำกับกาลิเลโอไปเมื่อ200 ปีที่แล้วเป็นสิ่งที่ผิดเพิ่งยอมรับกัน แต่สิ่งที่กาลิเลโอทำไว้คือทำให้เรารู้เลยว่าดวงอาทิตย์มีดาวบริวารเป็นโลกเป็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วทุกอย่างก็หมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์และกล้องดูดาวที่กาลิเลโอส่องไปบอกว่าดวงอาทิตย์ก็ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลมันมีระบบสุริยะแบบเราเนี่ยอีกเป็นร้อยพันเลยอยู่บนฟ้านั้นทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เกิดการส่องดาวเนี่ยแหละจนกระทั่งเกิดเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศขึ้นมาใช่ไหม2 ดวงที่เรารู้จักกันดีกล้องโทรทัศน์อวกาศมีชื่ออะไรบ้างเจมส์เว็บเจมส์เว็บอันนี้ตัวล่าสุดนะตัวก่อนหน้าเจมส์เว็บคืออะไรครับฮับเบิลกล้อง2 ตัวนี้แหละที่ส่องออกไปแล้วทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยคำนวณรู้ว่าแสงมีระยะการเดินทางแปลว่าอะไรภาพที่เราเห็นแสงเหล่านั้นเนี่ยคือภาพในอดีตแล้วเราสามารถคำนวณระยะเวลาที่แสงนั้นเดินทางมาถึงได้ด้วยปรากฏการณ์เรดชิฟต์ก็คือการเปลี่ยนไปการยืดความยาวของคลื่นเอาสูตรของการเปลี่ยนแปลงความถี่มาคำนวณเป็นระยะเวลาได้เราจึงค้นพบจุดกำเนิดของกาแล็กซี่เรานะครับที่เรียกว่าบิ๊กแบงค้นออกไปก่อนหน้านี้ 13,800 ล้านปีได้แล้วคราวนี้เราส่องดาวดวงไหนเราก็รู้เลยว่าดาวดวงนั้นห่างจากเราเท่าไหร่ระยะทางคิดเป็นปีแสงก็สามารถนับเป็นช่วงเวลาของปีแสงได้ด้วยน่าทึ่งไหมถึงโดยที่เราไม่เคยไปดาวดวงนั้นเลยเรายังไม่เคยออกนอกสุริยะเราเลยอะแต่เรารู้ได้ไงอะว่าแบบ13,800 ล้านปีมีนู่นนี่เกิดขึ้นเพราะว่าทิศนี้แหละเพราะแสงที่มันส่องมาหาเราแสงมันเดินทางมาหาเราเรื่องของวิทยาศาสตร์นี่นะโหพอเราเรียนรู้เข้าไปแล้วเราจะยิ่งทึ่งเข้าไปนะฮะมันจะมีความรู้เยอะมากนะครับแล้วเราก็ไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเรารู้ในอดีตได้ด้วยแต่อนาคตเนี่ยเรายังไม่รู้นะฮะพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเรายังไม่รู้เพราะมันไม่มีแสงจากอนาคตส่องมาหาเราถ้าเราไปดาวดวงอื่นไกลๆอ่ะนี่แล้วส่องมาหาโลกครับ เราอาจจะเห็นโลกตอนเข้าสู้สงครามอยุธยาสู้กับเอเลี่ยนเอาอีกละพิษมาเอเลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราตอนถัดไปอีกสัก 3-4 ตอนเราพูดเรื่องเอเลี่ยนกันไหมดีไหมสนุกไหมโอเคมา